สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำเมนูที่ไม่ยากแต่ดันหาเรื่องทำให้มันยากอย่างไข่ชะอมน้ำพริกกะปิโลกันค่ะสำหรับน้ำพริกกะปิให้เตรียมกะปิ3ช้อนโต๊ะพริกจินดาสีแดงและพริกขี้หนูน้ำมะนาว4ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำส้ม100มิลลิลิตรและกระเทียม50กรัมค่ะเราจะเริ่มต้นจากการทำให้กะปิสุกกันก่อนนะคะโดยนำกะปิไปห่อใบตองแล้วย่างด้วยไฟอ่อนๆแต่ถ้าใครหาใบตองไม่ได้จะใช้เป็นกระดาษฟอยล์ไปย่างก็ได้ค่ะหรือถ้าจะเน้นสะดวกก็ใส่ถ้วยอบในไมโครเวฟได้เหมือนกันการทำให้กะปิสุกจะช่วยให้กะปิหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะเสร็จแล้วก็มาลงมือโขลกน้ำพริกกันเลยค่ะเราจะใส่พริกกระเทียมลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนอย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วยเล็กน้อยพอละเอียดประมาณนี้แล้วก็ใส่กะปิลงไปใช้สากบดให้เข้ากันแล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจากนั้นเป็นน้ำปลาน้ำมะนาวและน้ำส้มที่จะมาช่วยเพิ่มความกลมกล่อมค่ะพอใช้สากคนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะจากนั้นตักลงถ้วยพักไว้ก่อนเดี๋ยวมาทอดไข่ชะอมกันต่อเลยดีกว่าให้ใช้ไข่3ฟองและชะอม30กรัมครั้งนี้เราเลือกที่จะไม่ปรุงรสไข่เพราะเดี๋ยวจะเอาไปทานกับน้ำพริกที่รสจัดอยู่แล้วค่ะตีไข่กับชะอมเข้าด้วยกันเริ่มต้นจากใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนิดหน่อยพอน้ำมันร้อนก็ใส่ไข่ลงไปเมื่อเห็นว่าเริ่มสุกก็กลับด้านได้เลยค่ะหลังจากสุกแล้วก็ตักลงจานตอนตักลงจานระวังไข่ขาดแบบเรานะคะแล้วถามว่าทำไมไม่ทำใหม่พอดีชะอมหมดแล้วค่ะนำข้าวสวยมาคลุกกับน้ำพริกกะปิที่ตำเอาไว้ใส่ปริมาณตามความชอบได้เลยนะคะพอคลุกน้ำพริกกะปิทั่วข้าวแล้วเราจะมาลงมือม้วนโลกันค่ะโดยวางไข่รองเป็นชั้นแรกแล้วตักข้าวที่คลุกกับน้ำพริกกะปิไว้แล้ววางลงบนไข่เกลี่ยข้าวบางๆให้ทั่วแผ่นจากนั้นตามด้วยแตงกวาแครอทปลาทูแล้วก็ทำการม้วนได้เลยค่ะหั่นเป็นชิ้นจัดลงจานก็เสร็จแล้วค่ะของเราด้วยความไข่หนาไปหน่อยเลยห่อออกมาได้สภาพยับเยินเล็กน้อยแต่ไม่ต้องห่วงนะคะแม้จะผิดพลาดเล็กน้อยแต่รับรองว่ารสชาติดีล้ำหน้าตามากค่ะเสร็จแล้วค่ะไข่ชะอมน้ำพริกกะปิโรแบบแคสโนวาโรที่ไม่โรที่ข้าวแตกกระจุยขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย